โครงการนี้ตั้งแต่ท่านอายุ10ขวบแล้วนะครับต่อมาก็ได้พันเตชะแหงนายกเทศมนตรีตำบลแม่ปูครับได้กล่าวต้อนรับกรมทรัพยากรน้ำเฉพาะภาคจังหวัดลำปางเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้ดำเนินส่วนอาหารมีคอฟฟี่ช็อปมีแหล่งท่องเที่ยวเทือกเผ่าไทยผู้ว่าการจังหวัดลำปางได้รับฟังรายงานจากเดิมพื้นที่ส่วนใหญ่มีสภาพเสื่อมโทรมขึ้นเกินมีวัชพืชขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดลำปางเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้เป็นธรรมอย่างยั่งยืนจึงเน้นการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองท้องถิ่นประชาชนเพื่อสายภาคเอกชนกิจกรรมวันพื้นที่ชุมน้ำโลกประจำปี2506โดยมีเป้าหมายสำนึกเกิดความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมของกิจกรรมไม่น้อยกว่า300คนวันนี้ได้เวลาบางคนเลิกจึงขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ซึ่งในที่มีน้ำตลอดเวลาเนี่ยเที่ยวไปมาแล้วถูกไปแล้วไม่หมดนะเดิมก็บินไปบินมาตอนนี้ก็บินมาแล้วมีค่าอยู่ยาวเลยนะครับเรื่องตัวเนี้ยผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคือถ้าเรามีพื้นที่ชุ่มน้ำมากๆเนี่ยผมก็คิดว่าบ้านเมืองเราก็จะสบายของการที่จะจัดทำตรงเนี้ยผมอยากจะฝากไว้นิดเดียวว่าในระบบนิเวศเนี่ยหรือพวกตัดป่าที่มาเนี่ยให้วันที่2กุมภาเป็นวันชุ่มน้ำโลกซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็กำหนดให้ทุกประเทศขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้มีน้ำอยู่ซึ่งน้ำที่ชุ่มน้ำเนี่ยมันไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนก็มีนะดีนะครับแล้วก็มันก็จะสามารถบริหารจัดการไปได้แล้วก็ในส่วนของการเกียรติแล้วพี่น้องประชาชนนะครับไม่ได้ครับไม่แข็งพอไม่พอแล้วมีเยอะนะครับมันมีว่าที่เป็นมันที่มัดไว้แล้วผมจะแค่มัดผมมัดไว้แค่มัดเดี๋ยวจะได้การที่ปลาพันปลาเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้การที่นำของเสียงที่พาไปเที่ยงเที่ยงเที่ยงพันปลาเที่ยงเที่ยงเที่ยงเนี่ยใหญ่ไวโตไวชนเด็กและเยาวชนได้ปลูกต้นไม้นะครับได้ต้นไม้สอทอนะครับมาช่วยกันนะครับมาช่วยกันปล่อยปลาและปลูกต้นไม้นะครับชนครับครับทุกคนประชาชนทุกท่านนะครับรับอาหารนะครับนำพี่น้องประชาชนครับหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องส่วนผู้บริการส่วนผสมผสานและบริหารจัดการรูปน้ำบนพระบาทบางตวงกำนันทวัชชัยเทวราชกำนันตะพงพับปังและพี่น้องประชาชนครับกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าประชาว่าเป็นผู้มาพัฒนาแหล่งน้ำนะครับพัฒนาพื้นที่นะครับขอแก้ไปนะครับตอนนี้หลุมครับมีหลุมเพียงไรนะครับสร้างระบบนิเวศในพื้นที่คลองเรียนช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วครับไปเลยนะครับไปช่วยกันปลูกแล้วเอาต้นไม้ในหลุมเลยขอพระคุณนะครับผู้มีส่วนร่วมทุกท่านทุกคนนะครับช่วยกันปลูกนะครับช่วยกันปลูกก็